สวัสดีค่ะ วันนี้ฟู้ดเฮลท์วาไรตี้นำเสนอเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งเป็นเมนูเพื่อสุขภาพผักบุ้งมีสรรพคุณบำรุงสายตามีวิตามินเอส่วนประกอบด้วยผักบุ้ง1 กรัมพริกแห้งกระเทียมนำผักบุ้งไปล้างให้สะอาดและเด็ดเป็นท่อนสั้นๆสั้นยาวแล้วแต่ชอบผักบุ้งที่เด็ดแล้วพักไว้นำพริกแห้งใส่ครกและโขลกให้ละเอียดพร้อมกับกระเทียมใส่เกลือเล็กน้อยตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน 1-2 ช้อนชาเมื่อน้ำมันร้อนใส่พริกและกระเทียมที่ตำไว้ลงไปคั่วให้พริกกระเทียมมีกลิ่นหอมคนพอพริกมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปไฟร้อนคนผักบุ้งกับพริกให้เข้ากันเมื่อผักบุ้งสุกเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปใส่ซอสปรุงรส 1-2 ช้อนชาผงชูรส 1-2 ช้อนชาน้ำตาล 1-2 ช้อนชารสดี 1 ช้อนชารสดีหรือผงปรุงรสคนให้เข้ากันเมื่อผักบุ้งสุกชิมดูรสชาติเป็นที่พอใจก็ปิดไฟลงตักรับประทานได้กับข้าวสวยร้อนๆ